คนเปิดตัวมาก็คือเปลี่ยนสถานที่ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมคาเพล่านะคะมาพักที่นี่ทำไมเพราะว่าดิฉันได้รับเกียรติจากทางแบรนด์ฝั่งนู้นเดี๋ยวจะพาไปดูอะไรเอ่ยมีน้องหมีมารอต้อนรับนะคะน่ารักมากนั่นก็คือแบรนด์ซุปเปอร์มัมนะคะนางลอนช์โปรดักต์ใหม่ซึ่งคอลแลบกับศิลปินเกาหลีภูมิใจแทนแบรนด์คนไทยนะคะซุปเปอร์มัมเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เขาคุณภาพดีนะแล้วก็มีโปรดักต์ดีๆออกมาอยู่เรื่อยๆนะคะซึ่งอันนี้ก็คือคอลเลคชันนี้น่ารักมากแล้วมาดูกันว่าข้างในมีอะไรในกล่องนี้มีโปรดักต์อะไรโอ้ยน่ารักมากมาแกะให้ดูกันเลยดีกว่ากระเป๋าใส่เครื่องสำอางที่น่ารักมากๆเลยเป็นรูปเต้าหมี่ตัวนี้อีกแล้วนะคะเปิดมาเป็นซิปปึ๊บมีสติกเกอร์ลิปสติกเต้าหมี่ต่างๆนะส่วนตัวนี้เป็นบลัชพาเลตนะคะแล้วก็อันนี้เป็นอายแชโดว์นะคะเรามาดูสีกันดีกว่าแล้วก็อีกกล่องหนึ่งนินเดาว่าน่าจะเป็นกระจกคิ้วกระจกน่ารักมากโอ้ยสีบลัชสวยมากโหสีอายแชโดว์คือดีมากเป็นโทนสีที่นินใช้อยู่แล้วเห็นป่ะนินอะจะไม่ได้แต่งตาอะไรเวอร์เวิร์นไปมากกว่าโทนแบบสีน้ำตาลสีนูดๆสีทองๆนะคะทางพาเลตของซูเปอร์มัมเนี่ยก็มีครบทุกสีเลยตั้งแต่สีโทนน้ำตาลไปจนถึงแบบอมชมพูนะคะน้ำตาลโทนส้มน้ำตาลโทนแดงน้ำตาลโทนเข้มคือมีหมดแล้วก็มีเนื้อชิมเมอร์ที่สวยมากๆน่ารักมากไม่มียังไงไหวแล้วมีกลิ่นด้วยอะหอมอุ้ยหล่อจังเลยแฟนใครอะวาลิแอสซิสแตนต์ For you. thank you รอดูเลย No, nothing. Hello to him quick. เมื่อกี้ไปแวะทานข้าวเที่ยงกับน้องทายมานะคะแล้วก็เรากลับขึ้นมาบนห้องเพื่อที่จะถ่ายรูปรีวิวให้แบรนด์ซูเปอร์มัมต่อซึ่งอุปกรณ์ที่นินพกมาในวันนี้คนถามว่านินใช้กล้องอะไรถ่ายภาพลงใน IG นะคะก็คือปกติก็จะใช้มือถือ iPhone ของเรานี่แหละถ่ายแล้วก็ถ้าต้องการแบบความคมชัดกริบๆนะเราก็จะใช้เป็นSony A6500 นะคะพร้อมกับเลนส์ตัวนี้ส่วนขาตั้งกล้องอันนี้ของยุนเทงหาซื้อได้ใน Shopee เลยดีมากๆเวลาเก็บพกพาง่ายเข้ากระเป๋าก็คือจะกลายเป็นอันเล็กเลยแล้วก็สามารถดึงขาออกมากลายเป็นอันใหญ่ตั้งกล้องใหญ่ได้สะดวกมากๆกล้องอีกตัวที่นินใช้บล็อกอยู่ตรงนี้นะคะก็คือสามารถใช้ถ่ายรูปได้ภาพคมสวยเลยแล้วก็ใช้ถ่ายเป็นกล้องบล็อกนะคะ Sony ZV-1 ตัวนี้เลยส่วนขาตั้งกล้องอันนี้นะคะน้องเนิร์ดซื้อให้นินสามารถเซิร์ชใน Shopee ได้เลยว่าขาตั้งกล้องขนาดเล็กพกพาอะไรก็ว่ากันไปก็จะขึ้นมานะคะซึ่งไม่มีลิงก์ให้นะเพราะว่าอันนี้น้องเนิร์ดซื้อให้หิวมากเลยเหรอรูมเมทของดิฉันมาแล้วค่ะ My roommate The flower is lovely หน่อยที่แสงสวยอ่ะสีแดงนะทุกคนแล้วนี่รู้สึกว่าโอ้ยลิปสติกสีแดงของ Fenty Beauty ตัวนี้ทาแล้วแบบเข้ากับผิวนินนะคะแล้วก็หน้าตาตื่นสดใสมากๆเนี่ยตัวใหม่ของเขาอะนั่นแหละออกมาเป็นแบบนี้I can't stop falling. Over my back, I'm dreaming of
is calling. I was a witch living in a cabin. Let me back to jail. I'm trying, preparing my best with her. Harmony with a singer. Deep on my nose, keep some limbs. Can't miss, deep my head. Shalom day by day, get better. Shalom love you as you are. If someone swallows you, I'll save you first. So long as I live, your soul lives. Don't forget. ตอนที่ขึ้นจากท่าโรเบิร์ตก็ถึงบอกเนี่ยน้องไบร์ท ผมเสียใจแล้วก็ต้องแจ้งกับคุณแม่ เรามีการตั้งข้อสังเกตว่าวันเกิดเหตุสภาพระ8มีการอยู่ในประเด็นที่ตำรวจตรวจสอบส่วนเพื่อนซึ่งแน่นอน มั่นใจถังเช่าผสมมัลติวิตามิน B วงจรปิดของร้านนี้นะคะ นินมีอะไรที่น่าตื่นเต้นจะมาเล่าให้ฟังนะคะนินยังไม่ได้บอกกับทุกคนอย่างเป็นทางการว่าแบรนด์นินใกล้จะได้วางขายแล้วนะคะ ตอนนี้นินได้ Product แบบสมบูรณ์แบบแล้ว เหลือทำโฟโต้ชูตแล้วก็วางแผนการขายต่างๆนะคะบนช่องทางออนไลน์ซึ่งที่นินเคยรีวิวไปหลายๆครั้งกับ Cotton Bud กดสิวนะคะก็คือเป็นแบรนด์ของนินเองตอนแรกที่นินไม่กล้าพูดเต็มปากว่าเป็นแบรนด์ของนินนะคะเพราะนินเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่านินจะสามารถทำมันออกมาเป็นชิ้นเป็นรูปเป็นร่างหรือเปล่านะคะก็เลยแบบอุบๆไปก่อนแต่ตอนนี้พอมันออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วเราก็เริ่มกล้าที่จะบอกแล้วว่าเป็นแบรนด์ของเราเองชีเป็นคัตเติ้ลบัตรกดสิวค่ะทุกคนใน1กล่องเนี่ยก็จะมีทั้งหมด30ชิ้นเขาจะมาเป็นแบบนี้ใครที่อยู่ในสายกดสิวเป็นสิวอะไรเงี้ยก็จะรู้ดีนะว่ามันจะมีแบบเป็นพวกไม้กดสิวที่เป็นเหล็กอะไรเนี่ยใช่ไหมคะแต่แบบนั้นอะคือนินก็ใช้เหมือนกันมาก่อนหน้านี้แล้วนินรู้สึกว่าถ้าพอเราใช้ซ้ำบ่อยๆอะไรเงี้ยแล้วแบคทีเรียต่างๆมันจะเข้าไปสะสมไหมถ้าเราทำความสะอาดไม่ดีแล้วใช้เสร็จแล้วก็ต้องมาล้างแอลกอฮอล์เช็ดเก็บอะไรวุ่นวายนะคะก็เลยเนี่ยทำออกมาเป็นคัตเติ้ลบัตที่สามารถใช้กดสิวได้แล้วมันก็ฉีกใช้แล้วก็ทิ้งเลยนะคะตัวคัตเติ้ลบัตเนี่ยเป็นคัตตอน 100% นะคะคัตตอนบริสุทธิ์แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นรูเห็นไหมเอ่ยรูที่ใช้สำหรับกดสิวนะคะด้วยความที่ออกแบบมามีความโค้งมีอะไรเงี้ยก็จะกดสิวลงไปแล้วไม่ทำให้เกิดรอยมากมายนะคะแล้วก็ช่วยทำให้สิวออกง่ายขึ้นใช้กดสิวอะไรได้บ้างนะคะก็สามารถกดสิวเสี้ยนที่ตรงจมูกออกดีมากแล้วก็สิวผดสิวที่เป็นหัวขาวๆสิวที่แบบพร้อมที่จะเป็นหัวระเบิดแล้วอะค่ะสามารถกดได้แต่สิวที่อยู่ภายใต้ผิวหนังแบบไม่มีหัวหรือเป็นอักเสบหัวแดงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่แนะนำว่าให้น้องสุกก่อนแล้วค่อยกดจะดีกว่านะคะไม่งั้นจะยิ่งไปทำให้ผิวเกิดรอยนะคะก็วิธีการง่ายๆเลยก็คือแค่แบบกดลงไปตรงที่มีหัวสิวที่นินทำตัวนี้ออกมาเพราะว่านินอยากจะใช้เองด้วยแหละทุกคนเพราะนินก็กดสิวเองเกือบทุกเช้านะคะหลายคนอาจจะตกใจว่ากดสิวเองเกือบทุกเช้าจริงหรอจริงๆนะเพราะว่าผิวนินอะมันเป็นคนผิวแพ้ง่ายแล้วนินจะชอบมีแบบผดหัวขาวๆว่าขึ้นตรงหน้าผากแบบนี้นะคะนินก็จะกดก่อนที่จะลงสกินแคร์หรือแต่งหน้าเพื่อที่จะทำให้ผิวหน้ามันเรียบเนียนเนาะให้ดูสิวเซียนทุกคนมันเวอร์มากเลยอะต้องขออภัยในความน่าเกลียดนี้นะคะแต่แบบอยากให้ดูว่ามันกดออกจริงๆให้ดูนะคะหลังจากกดทางหน้าแล้วทุกคนเยอะมากๆเลยนะคะส่วนตัวคัตเติ้ลบัตเนี่ยเราก็สามารถใช้แบบซับเลือดหรือไม่ก็ถูเอาตรงที่เป็นสิวเซียนหัวขาวๆตรงจมูกอะค่ะออกมาได้เหมือนกันทีนี้พอผิวหน้าเราแดงจากการกดสิวแล้วเนี่ยนินก็อันนี้คือรูทีนของนินจริงๆเลยนะไม่ได้แบบว่าอยากจะขายของตัวเองเพราะว่าทุกเช้านินก็จะทำประมาณนี้เลยเพราะนินเป็นคนสิวขึ้นตลอดเวลานะคะก็จะใช้เป็นโทนเนอร์เช็ดคลีนลงผิวนินออกไปหน่อยตรงที่มีเลือดนะคะ
เสร็จแล้วนะคะนินก็จะตามด้วยมาร์กหน้าที่ช่วยปลอบประโลมผิวนะคะ ซึ่งตัวนี้นินเพิ่งได้มาใหม่ของแบรนด์ Fresh เพิ่งส่งมาเมื่อวานนี้เลยนะคะก็จะมาลองเลยแล้วกันตัวนี้เป็นมาร์กตัวใหม่เลยของแบรนด์ Fresh นะคะช่วยปลอบประโลมแล้วก็ช่วยทำให้ผิวเนี่ยช่วยปลอบประโลมผิวนะคะแล้วก็บรรเทาอาการระคายเคืองต่างๆก็คือลงสกินแคร์เสร็จปุ๊บใช้ตัวนี้แล้วก็นอนได้เลยแต่นินจะลองตอนนี้แหละอยากจะลองเนื้อเป็นสีครีมขาวๆแบบนี้นะคะเราก็โปะลงไปเลยจ้ะนินจะมาก่อนแต่งหน้านะคะลืมเล่าให้ฟังทุกคนวันนี้นินมีไปดูแฟชั่นโชว์กับทางโพเมโลนะคะตื่นเต้นมากๆหลังจากที่โลกเราเกิดโควิดแล้วก็ไม่ค่อยได้ร่วมงานอีเวนต์หรือไปแบบงานอีเวนต์ใหญ่ๆเลยอันนี้จะเป็นงานอีเวนต์ใหญ่ครั้งแรกนะคะที่นินจะได้ไปจัดบนเรือด้วยนะคะมาร์กหน้าเตรียมผิวต่างๆนะคะทำกับข้าวเช้ากินแล้วเดี๋ยวจะกลับมาแต่งหน้า起こしちゃってごめんねเช้านี้นินทำแกงเขียวหวานแบบตำมีตำเกิดนะคะเพราะว่านินชอบกินมะเขือมากๆก็เลยใส่มะเขือเยอะหน่อยนะคะแกงเขียวหวานผักมีแต่ผักไม่มีเนื้อสัตว์ทานคู่กับน้ำพริกแม่สูตรมังสวิรัติเหมือนเดิมอร่อยมีการเติมข้าวเกิดขึ้นก็คือทำกินเองอร่อยเองลุกไปดูแฟชั่นโชว์ของนินในวันนี้นะคะก็คือใส่เดรสของ Pomelo ค่ะแล้วก็ใส่คู่กับรองเท้าผ้าใบใส่เลเยอร์สร้อยเข้าไปเยอะๆนะต้องการความแบบเวอร์แล้วก็แอดแว่นตาเข้าไปอีกนะคะเพราะว่าเราอยากให้ดูแบบมีความจัดจ้านในวันนี้ซินเดอเรลล่ามากไปแล้วซินเดอเรลล่าสุดๆสวยแม่ภายใต้มาสถึงไอคอนสยามกับต้านอนแล้วเห็นแบบนี้แล้วแบบคิดถึงงานเฟสติวัลกูรอดูฝาแฝดกูอยู่ CEO แบรนด์โจอาร์ค่ะเปรี้ยวไม่ไหวแล้ว Everybody, Martin, Poppy came to party. Grab somebody, work your body. Let me see you 1, 2 step. Automatic, supersonic, hypnotic, funky fresh. My body's so melodic, this beat rolls right through my chest. Everybody, Martin, Poppy came to party. Grab somebody, work your body. 1, 2 step, one, work your body, one, work it, one, work body, one, one, work body, one, work it, one, work body, one, work body, work it, one, work body, one, work body, work it, work body. Everybody get on the floor, quick study. We about to get it on. We see I love it when you to step. Everybody we about to get it แล้วหิวข้าวกันอยากกินโมโม่แต่โมโม่คิว18คิวใครจะไปทนไหวคะว่าคุณใส่เนื้อคนละชุดเพราะคุณคิดว่ามันน่าจะเล็กกว่าคือใหญ่ลายเนื้อเวอร์นะ 솔직히 말해 컨트롤이 안 돼
อค่อยเอาเงินไปทำ I found you เธอขายได้ took time to meet someone like you I found you 넌 나에게 마치 dream come true 솔직히 말해 컨트롤이 안 돼 하루 종일 네 생각만 하는 날 Oh baby Just tell me 너도 느끼고 이런 감정 처음이라고 뭔가 특별한 거라고 I'm saying I wanna you We can do this all